วัสดีครับผมดีนะครับจากเพจ Relay for Scrap by อาจารย์ดีเดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะเป็น EP 1ของ Relay 3.4 นะครับจะพาเพื่อนๆมาดูในโหมดของ Renderer นะครับที่ทาง Relay ได้เพิ่มมาใหม่นะครับเพื่อความสะดวกในการตั้งค่าในการ Render นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่านะครับโหมดนี้ใช้งานยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวไปเจอกันในหน้าของ SketchUp นะครับเอาละครับคลิปนี้จะพามือใหม่มาดูในส่วนของการใช้งานโหมด Renderer นะครับก่อนอื่นให้เราทำการนะครับเปิดหน้าต่างนะครับ Asset Editor นะครับแล้วมาคลิกที่ Setting นะครับRenderer จะอยู่ในโหมดแรกเลยนะครับโหมดนี้ทาง Relay 3นะครับได้ทำให้การตั้งค่า Relay นะครับมีความเป็นออโต้และสะดวกรวดเร็วง่ายต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับมือใหม่นะครับแนะนำนะครับวิธีการตั้งค่า Render ง่ายๆนะครับให้คุณทำการปิดนะครับแถบทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Interactive นะครับ Progressive และ GPU นะครับ Excel Relation นะครับปิดให้หมดเลยนะครับแล้วมาดูในส่วนของ Quality นะครับในส่วนของ Quality จะเป็นการเลือกระดับของความละเอียดในการ Render นะครับมันก็จะมี5ระดับให้เลือกนะครับในระดับแรกก็คือในส่วนของ Dart นะครับตัวนี้เป็นการ Render แบบหยาบๆนะครับเร็วๆเพื่อจะดูภาพรวมนะครับในส่วนของ RAW ก็เพิ่มระดับความละเอียดขึ้นมานิดนึงนะครับส่วนในส่วนของ Medium นะครับตรงนี้สามารถใช้ในการ Rendering Final ได้เลยนะครับแต่ตรงนี้ยังมีน้อยอยู่นิดๆนะครับแต่ก็มีความละเอียดที่สามารถจะประมวลผลแบบFinal ได้แล้วนะครับทีนี้High นะครับตัวนี้ก็มีความละเอียดมากขึ้นนะครับแล้วก็ Very High นะครับตัวนี้ก็มีความละเอียดมากและแน่นอนนะครับเวลาก็จะมากตามไปด้วยนะครับวิธีง่ายๆนะครับให้ปิดนะครับหมดเลยนะครับแล้วมาดูที่ Quality อย่างเดียวนะครับในส่วนของ Quality จะเป็นส่วนของการปรับระดับค่าของความละเอียดของภาพที่เราจะเรนเดอร์นะครับแต่ในส่วนนี้จะไม่เกี่ยวกับส่วน Output นะครับของขนาดรูปจะไม่เกี่ยวกันนะครับเดี๋ยวผมทดลองนะครับเรนเดอร์แบบ Dart นะครับคลิกปุ๊บสังเกตนะครับว่าจะใช้เวลาเรนเดอร์ไม่นานนะครับแต่แน่นอนนะครับความละเอียดก็มีน้อยเช่นกันนะครับทีนี้เดี๋ยวมาลองดูในระดับของมีเดียมนะครับเดี๋ยวขอเซฟไปก่อนนะครับเอาละครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเปรียบเทียบดูนะครับระหว่างการเรนเดอร์แบบQuality Dart กับ Quality แบบ Medium นะครับสังเกตนะครับซ้ายมือจะเป็นแบบ Dart นะครับ
ก็คือจะเอาไว้เรนเดอร์นะครับหยาบๆเพื่อดูภาพรวมนะครับส่วนขวามือนะครับแบบมีเดียมนะครับตัวนี้ตัวน้อยยังมีอยู่นะครับสำหรับการใช้งานตัวเรนเดอร์นะครับแบบมือใหม่ง่ายๆนะครับก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกด Subscribe นะครับชาแนลให้เราด้วยนะครับสวัสดีครับ